เซฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ผมมาคัดเกมอาค่านะอากาศอะไรก็ว่าจากอันนี้นะวันนี้เราจะมาท้าคนที่เล่นนะวันนี้ผมจะท้าให้นักคัดเกมผู้ชายทุกคนทำเสียงผู้หญิงเหมือนมากที่สุดนะซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นโอเคครับผมรับเดี๋ยวแป๊บนึงนะช้อนนะครับประมาณว่าขอจัดใจแป๊บนึงนะหลังมานะโอเคเรียบร้อยละโอเค1 2 3สวัสดีค่ะวันนี้เรามาแคทเกมอาก้านะคะเข้ากันเลยวันนี้ผมจะโอ้ยโดนฆ่าไปนะโอ้เชยไม่ใช่แล้วโอ้โหไอตัวนี้มันมาจากไหนวะคะต้องผิดอันดับ1 ใน 5ให้ได้ค่ะอันดับ1 ใน 5นี่นายแต่ตัวใหญ่มากก็จะทำให้ได้โดนกินอยากกินหนูเลยจะอะไรเนี่ยแพ้เองเลยมาแล้วค่ะเสียงอาจจะเบาหน่อยนะเจ็บคอแค่15 นาทีก็พอแล้วมั้งคะตกใจหมดเลยอยากกินจุ้งหลบนี้ไม่ได้หรออุ๊ยเฮ้ยทำอินสตารี่หรือเปล่าอร่อยอุ้ยไม่ใช่ไม่กินหรอกอยากกินหนูไม่ร่างกายใครจะบอกว่าแมปนี้จะกว้างมากมั้งคะแน่โอ้โหมันไปแล้วค่ะบ้าอยากกินหนูนะมันกินมันจะไปฆ่าหรอใช่ไหมเชื่อสิเราต้องหนีค่ะเราต้องเข้าวงก่อนไหนพวกนั้นกินเราตายตอนนี้เราได้รอบที่12แล้วเร็วจังอันนั้นไข่วะคะกินไปโดนได้ด้านตายเปล่าหนูตำแหน่งมัน49 47อะไรคะเนี่ยโอ้แน่ใหญ่แล้วเริ่มตัวใหญ่แล้วตอนนี้ได้อันดับที่20ก็เราจะติดอันดับที่5ให้ได้นะคะเป็นกำลังใจให้หน่อยได้ไหมโอ้โหอร่อยเลยไปไม่ได้ค่ะน้องช้ามากโอ้โหอร่อยนะคะอย่างเงี้ยสิโอ้โหกินชอบอร่อยเลย300ค่ะได้200ค้างไปทำไมมันยากจัง
บังคับยากค่ะตัวใหญ่โจ๊กเกอร์เพราะว่าตาชื่อโจ๊กเกอร์ชื่อน่ารักเหลือเกินนะคะก็ตอนนี้ก็ตัวใหญ่แล้วก็ไปใช่อย่ากินใบไม้นะคะพอเรากินใบไม้มันจะรู้สึกทำให้ตัวเราเล็กลงไงใช่อาจจะไม่กินใบไม้นะคะเราก็จะเข้าใกล้ตัวใหญ่ด้วยแต่คนเล่นก็เยอะอยู่นะไอ้2 ตัวนั้นอยากโดนกินไม่ได้มันค้างบอกว่าค่ะแปลกใจค่ะว่าไอ้2 ตัวนั้นมันทำอะไรวะคะตัวนี้ตัวใหญ่จะกินให้อย่างนั้นก็ได้ติดอันดับตัวที่2เลยพ่อครับผมเดี๋ยววันนี้ลาก่อนนะครับ